เองดีค่ะอะไรนะพูดใหม่สิไกด์สุดยอดมากเลยครับสุดยอดนี่สวยใช่ไหมครับท่านสวยดูแลดีมากเลยครับน่ารักขอบคุณเชื่อว่าเขาจะทำเจอยูทูบเบอร์แบบนี้อวยเกินละขอหัวใจไกด์เชิญมากเลยนะครับขอบคุณไกด์เชิญมากที่พามาชมวิวสวยนะครับตอนนี้นะคะอยู่ที่ซากาดาแฟมิเลียที่บาร์เซโลนานะคะ Amazing มากๆเลยข้างในนะคะ